ซ่บบายดีบ่พบกับช่องสวรรค์กินแซ่บมื้อนี้กินตำบักหุ่งมาเด้อตำบักหุ่งตำมั่วตำซั่วใส่ลูกชิ้นใส่ตีนไก่พร้อมกับมีซับเนี่ยมะขั่วหูมะเขือมื่น1 หน่วย มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บยังว่าเรื่องเรามันไปนอกนะตลกนะมันก็มีนอกน่าหรอกแซ่บไล่รับสมัครลูกให้แซ่บพี่น้องเอ้ยหมูเต้ไม่นานก็หมาตัวติดเองว่ะนะหนวกปิดน้ำได้นะจับเหี่ยงมีกระเพาะมันก้อนแซ่บพี่น้องเอ้ยตำมือใดก็แซ่บยำนั้น
ดูจักว่า สาวเฮ็ดเกี้ยวต่ำเคยเฮ็ดเด็กน้อยหนึง ใครใครที่นั่งก็ไม่ได้ว่าแต่บ้องเอาเด็กโอ้ยว้าย เสียงโฮง เฝ้ากินก็เลยต้มบะเปื่อยอย่าลุกตื่นที่น้องเอ๋ยแซ่บไล่หน่อย บ่มัดหรอก เผ็ดพอดีกินได้กับฝากพี่ฝากน้องเด้อขอจบคลิปไปอย่างวันนี้กันเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสะวันเด้อขอบใจหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ก็ฮึกห้วยรวยเบอร์ล้ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อไปแล้วบ๊ายบาย